สวัสดีครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบผมยานิพาเดินเขานะครับยังไงสำหรับวันนี้นะทุกคนผมก็คิดว่าจะกลับไปพักที่พักบนสันเขานะครับเป็นจุดกางเต็นท์นะทุกคนจุดตรงนั้นนะครับก็จะเป็นบนสันเขาที่มีต้นสนกลับไปดูนะครับว่าบริเวณตรงนั้นจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ไปนานแล้วเหมือนกันนะแล้วก็คราวที่แล้วนะผมใช้ไม้ปิกนะครับที่ผมทำพื้นไว้นะครับไม่แน่ใจว่ามันยังจะดีหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันโดนฝนด้วยนะทุกคนวันนี้ผมก็มาเจ้าเคเหมือนเดิมครับเจ้าเคถ้าเดินบนสันเขาอย่างนี้นะน้องก็จะชอบนะครับแต่ถ้าผมเดินในลำธารอะไรต่างๆนะมันจะมีตัวทากเยอะนะครับช่วงนี้ก็จะทำให้เจ้าเคอาจจะรำคาญส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็คล้ายๆว่าโดนดูดเลือดเยอะเหมือนกันนะดังนั้นก็พามาบนสันเขาอย่างนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีตัวทากเท่าไหร่นะครับโอเคนะทุกคนเดี๋ยวยังไงวันนี้กลับไปดูนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับจุดตรงนั้นนะครับวันนี้คิดว่ากลับไปพักผ่อนนะครับไปกันดีกว่าครับโอ้ทุกคนตอนนี้ต้นไม้ต้นนี้หักลงมานะครับโอ้แล้วมันจะมีต้นดอกกล้วยไม้ด้วยนะนี่หักลงมาตรงนี้นะครับดอกกล้วยไม้นี่ก็จะเป็นนี่เป็นเอื้องเงินนะนี่นะครับก็สวยเหมือนกันนะแต่ว่าอยู่บนพื้นแล้วนะครับเสียดายนะเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไปข้างบนดีกว่านะทุกคนเพราะถ้าไว้ตรงนี้น่าจะโดนวัวควายชาวบ้านมากินนะครับดังนั้นก็เอาไปดีกว่านะครับเอาไปเก็บไว้ที่บนสันเขาดีกว่าโอ้โหเยอะเหมือนกันนะนี่ต้นใหญ่ด้วยนะครับนี่ก็จะมีหลายต้นเลยนะครับเดี๋ยวไปประดับไว้ที่บนสันเขาหมดเลยนะเพราะถ้ามันอยู่บนพื้นอย่างนี้นะควายชาวบ้านกินหมดแน่นอนครับอันนี้ดอกกล้วยไม้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นชนิดไหนนะอันนี้ผมไม่เคยเห็นดอกนะครับเอาชนิดนี้ไปก็พอนะทุกคนนี่สภาพก็โอ้โหมีหลายต้นแล้วก็เสียดายเหมือนกันนะครับที่มันร่วงลงมาหมดเลยต้นไม้ต้นนี้มันก็แห้งตายนะครับแห้งตายแล้วก็ทำให้ดอกกล้วยไม้อะไรต่างตกลงมาหมดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปประมาณนี้นะเอาขึ้นไปข้างบนนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปกันต่อนะครับครับทุกคนก็จะเป็นจุดนี้นะครับที่ผมได้มาสร้างไว้นะครับก็จะมีโต๊ะนี้เริ่มผุแล้วนะแต่มันก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับและโชคดีนะบริเวณตรงนี้ไม่มีไฟป่านะครับถ้ามีไฟป่านี่คือผมคิดว่าที่พักที่ผมมาทำไว้นะครับจุดกันเต็นท์นะครับน่าจะพังน่าจะโดนไฟไหม้หมดนะครับ
หรือตกหรือเปล่าเนี่ยจะตกหรือเปล่าเนี่ยมากินน้ำป่ะมาได้เลยดิเดี๋ยวมากินเลยนี่เยอะเค็มหมดนะครับทุกคนที่นี่ผมก็เจอปูตัวหนึ่งนะครับนี่ครับไม่แน่ใจว่ามันขึ้นมาที่นี่ได้ยังไงนะเป็นปูเดี๋ยวจับดูนะครับเนี่ยเป็นปูที่จริงมันเป็นปูลำธารนะครับแต่ว่านี่มันขึ้นมาอยู่บนบกเฉยนะครับอยู่ใต้ขอนไม้เนี่ยนะทุกคนนี่ก็จะเป็นตัวเมียด้วยนะครับ
ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นตัวนี้ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับแปลกดีนะที่ปูขึ้นมาอยู่บนบกอย่างนี้นะครับเราขึ้นมาจำศีลอะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนเดี๋ยวปล่อยไปดีกว่านะอันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับเดี๋ยวปล่อยให้เขาไปอยู่ในใต้ขอนไม้นะเพราะที่อยู่ของมันเลยนะครับครับตอนนี้ผมก็ได้เสริมเสาตรงนี้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมขึ้นไปเหยียบดูรู้สึกว่ามันจะอ่อนๆนะครับเดี๋ยวท่านนอนแล้วถ้าตกลงมาตอนกลางคืนนี้ยุ่งนะทุกคนผมก็เลยต้องเสริมไม้นะครับเสริมอยู่2 เสานะเนี่ยเวลาขุดหลุมนะครับเวลาก่อไฟมันจะประมาณนี้นะครับเนี่ยไฟมันจะแรงนะ
แล้วก็มันจะติดง่ายนะครับคนตอนนี้ผมก็ทำที่พักเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ได้เสริมความแข็งแรงขึ้นมานิดหนึ่งนะแล้วเมื่อกี้ผมเดินไปตรงนั้นผมจะเจอต้นเรียกว่ากุหลาบพันปีป่าสีขาวนะที่มันตกลงมาทุกคนมันจะเป็นต้นใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวไปเก็บแล้วก็ผมคิดว่าผมอาจจะต้องไปปลูกไว้สักจุดครับตรงนี้ก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวไปดูนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นต้นของกุหลาบพันปีป่านะครับกุหลาบพันปีสีขาวนะทุกคนมันตกลงมาทั้งต้นเลยนะครับนี่ยังมีรากแล้วก็มันชอบเลยเนี่ยโอ้นี่รอยเก่าแล้วนะครับคือดูนะครับที่มันจะอยู่บนต้นไม้ต้นนี้นะครับสงสัยมันเกาะไม่ไหวนะทุกคนมันก็เลยหักลงมาตกลงมาที่พื้นนะครับปกติมันจะเกาะแน่นนะอันนี้รู้สึกว่ามันเกาะไม่แน่นนะครับเดี๋ยวผมจะไปปลูกตรงนู้นดีกว่านะเอาไปปลูกแล้วก็มันจะได้เป็นนะครับถ้ามันอยู่อย่างนี้อาจจะไม่เป็นก็ได้นะนี่นะครับโอ้โหดูรากของมันนะสามารถที่จะเอากลับไปปลูกที่บ้านก็ได้นะอย่างเงี้ยเพราะมันตกลงมาแล้วนะครับไม่หนักนะครับเบาๆนะถ้าแบกกลับไปที่บ้านนี่คือเอาไปปลูกที่บ้านต้นไม้ก็ได้นะแต่ผมจะไม่แบกกลับนะผมจะไว้ในป่านี้นะครับเพราะมันจะสวยเหมือนกันนะมาปลูกไว้ตรงนี้ดีกว่าครับทุกคนผมก็ได้ปลูกไว้ตรงนี้นะครับรากของมันนี่คือตรงนี้
รากอันนี้นะครับผมก็ฝังลงไปในดินแล้วนะครับ เพื่อที่มันจะได้โดนกับพื้นนะที่จริงมันจะมีรากอากาศนะชนิดนี้นะครับ ไม่เชิงรากอากาศนะครับ แต่ว่ามันก็จะอยู่ติดกับต้นไม้นะนี่ก็ปล่อยมันไปอย่างนี้นะครับ ปล่อยให้มันได้ดินไปส่วนหนึ่งนะเพราะปกติมันก็จะไม่โดนดินอยู่แล้วนะครับมันอยู่ข้างบนนะครับมันจะมีแต่ต้นมอสนะครับไปที่เกาะเป็นเพื่อนนะโอเคทุกคนก็รู้สึกว่าจะมีกิ่งหักที่นี่กิ่งนี่ก็ไม่เป็นไรนะครับปล่อยไปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะถ้าประมาณปี2 ปีอาจจะมีดอกให้ดูนะครับดูใกล้ๆอย่างนั้นเนี่ยสวยมากครับถ้ามีดอกนะครับเดี๋ยวไปหาเกาลัดกันดีกว่านะครับรู้สึกว่าจะมีเกาลัดอยู่นะช่วงนี้เกาลัดจะเป็นเกาลัดเม็ดเล็กๆนะครับไม่ได้เป็นเม็ดใหญ่นะนี่จะเป็นลูกก่อแล้วครับเดี๋ยวไปหาดูนะครับเพื่อจะมีเดี๋ยวมาคั่วกินดีกว่านะช่วงนี้ก็จะมีอาหารหลักๆก็ผลไม้ก็จะมีหลักๆก็จะเกาลัดอะไรประมาณนี้นะครับโอ้ตอนนี้ฝนตกเราไปที่พักกันทุกคนยังไม่ได้ไปไหนเลยครับฝนตกแล้วครับไปขึ้นไปพักกันเดี๋ยวฝนตกแล้วไปขึ้นไปพักกันเดี๋ยวไปพักกันเลยเราไปฝนตกแล้วเราค่อยไปหาเอาไปขึ้นได้มาดิมาตัวนี้มานี่มาไปหาเกาลัดดีกว่า
ร่องรอยจะมีแต่ไฟป่านะจุดนี้นะครับเนี่ยจะมีเกาลัดที่นี่ต้นหนึ่งครับเดี๋ยวลองดูว่ามันจะผลมันจะดีหรือเปล่านะครับคือต้นมันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะแล้วก็ผลก็เยอะนะครับ แต่ผลเล็กๆนะครับที่ตรงนี้นะครับโอ้ผลดีครับทุกคนเดี๋ยวไปคั่วกินนะครับนี่นะครับต้นนี้รู้สึกว่าผลจะเยอะมากครับแต่ว่าผลเล็กๆนะลองทุบเอาดูนะครับนี่เกาลัดป่าถ้าลูกใหญ่อย่างนี้นะแล้วก็ถ้าผลมันดีนะไม่ค่อยทันสัตว์เท่าไหร่นะฮะไม่ค่อยทันสัตว์เท่าไหร่นะครับสัตว์มันจะชอบกินนะเป็นกระรอกนะครับชอบกินนะครับครับวันนี้นะครับผมก็มีน่องไก่มานะครับเดี๋ยวผมจะทอดน่องไก่นะครับ
นอนเลยนั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละทำไปโอเคพร้อมยังเอาไว้นั่งลงดีๆ1 2เข้าร้อนนะระวังนิดนึงนะโอ้ตัวนี้โอเคกินเนื้อไก่ครับทุกคนกินข้าวครับวันนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่นะนี่เนื้อไก่ช่ำๆเลยนะครับไปขึ้นไปนอนไปฝนตกแล้วอะไรดูนี่ดิเอาตัวนี้สิที่จะคุยอยู่เนี่ยคิดอันนี้เลยครับมาที่ตรงนี้ที่จริงมันก็ใช้ได้ดีนะแต่ว่าที่จริงถ้าทำหลังคาอะไรต่างๆได้นี่นะครับมันก็จะทนนะแล้วจุดตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับมันจะมีหมอกแล้วก็มองลงไปฝั่งนู้นนะมันจะเป็นป่านะครับแล้วก็จะดูสวยงามนะทุกคนยิ่งช่วงไหนที่มีหมอกหรือว่าช่วงฤดูหนาวนะครับฤดูหนาวนี้มันจะมีพระอาทิตย์ขึ้นนะตอนเช้าๆสวยมากครับใกล้เลย
คนตอนนี้ฝนตกอย่างหนักนะครับแล้วก็มีลมมาด้วยนะทุกคนเสื้อลมจะมาทุกทิศทางนะครับแล้วผมจะป้องกันฝั่งนี้ผมก็มาฝั่งนี้นะครับผมป้องกันฝั่งนี้มันก็จะมาฝั่งนี้นะครับดังนั้นผมก็จะเอาผ้าใบผืนนี้คลุมนะครับเต็นท์ของผมเลยนะครับ
นี้ฝนตกหนักมากครับแล้วก็ข้างนอกนะครับเปียกหมดเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเตาไฟของผมก็ดับหมดแล้วนะเพราะว่ามันจะมีลมมาฝั่งนี้นะครับผมก็เลยต้องปิดตรงนี้นะฟังเสียงลมจะขอพักผ่อนก่อนนะครับยังไงพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะทุกคนดูพรุ่งนี้นะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงครับสำหรับคืนนี้นะครับราตรีสวัสดิ์นะครับ
หนาวไหมครับสวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้นะครับก็ถือว่าบรรยากาศดีนะครับแล้วอากาศก็หนาวนะที่บนสันเขานะครับส่วนเมื่อคืนนี้คือฝนตกหนักมากครับแล้วก็มีลมแรงด้วยนะแล้วก็ทำให้ฟืนเตาไฟที่ผมก่อไว้นี่ดับเลยนะครับแต่ที่นอนก็ปลอดภัยนะทุกคนวันนี้ผมกับเจ้าเคนะครับก็กลับมาคือเก็บบรรยากาศบนสันเขาบริเวณจุดกันเต็นท์ของผมนะครับก็ที่จริงถ้าทำหลังคาไว้นะทุกคนมันก็จะดีกว่านี้นะแต่ผมคิดว่ายังไม่ได้ทำนะครับแล้วรู้สึกว่าบนสันเขาตัวนี้ถ้าทำที่พักนี่คือต้องหามุมดีๆนะเพราะว่ามันจะมีลมมาทุกทิศทางนะครับมันก็ทำกันฝนอะไรต่างๆนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะก็ดูมุมดีๆนะครับทุกคนครับยังไงสำหรับวันนี้นะครับผมกับเจ้าเคนนะครับก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับอะไรครับยังไงสำหรับวันนี้นะครับผมกับเจ้าเคนนะครับก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับทุกคนว่าจะไปที่ไหนยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับอะไรหืมไปกลับไปไป